วัสดีครับท่านผู้ชมครับมองโลกแบบวิกรมวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอาหารการกินที่มีความสำคัญเกี่ยวกับมนุษย์ทั่วโลกนั่นก็คืออาหารทะเลครับการเติบโตของจำนวนประชากรของมนุษย์ในโลกเราเติบโตมากเราเลยต้องใช้อาหารการกินซึ่งส่วนหนึ่งนั้นมาจากทะเลครับสัดส่วนของปลาที่จับได้ในทะเลนั้นลดน้อยลงทุกปีอย่างเช่นอ่าวไทยครับผมยังจำได้เมื่อประมาณ30กว่าปีที่แล้วเราทำอุตสาหกรรมปลากระป๋องตอนนั้นในอ่าวไทยของเรานั้นยังมีปลาโออยู่ครับไม่กี่ปีหลังจากที่ผมได้เริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารกระป๋องนั้นก็ปรากฏว่าปลาโอในอ่าวไทยปัจจุบันนี้แทบจะไม่มีปลาโอให้เราเห็นอีกแล้วเนื่องจากการจับปลาใช้เทคโนโลยีดาวเทียมครับดาวเทียมสามารถที่จะจับได้ว่ามีปลากลุ่มอยู่ตรงไหนแล้วเรือก็จะไปที่นั่นความสามารถในการจับปลาของมนุษย์นั้นสูงขึ้นทุกวันกลายเป็นว่าอาหารทะเลของเรานั้นลดน้อยลงไปเรื่อยครับเพราะว่าการจับปลามากเกินไปวันนี้สัดส่วนของการจับปลากับการเลี้ยงปลาหรือมีการเพาะเลี้ยงนั้นตามขึ้นมาก็เกือบใกล้จะเท่ากันแล้วในโลกของเรามีการจับปลาปีหนึ่งประมาณ160ล้านตันทั้งโลกเลยนะครับสัดส่วนของการจับปลาในทะเลนั้นถือว่าเกือบ 100% เลยวันนี้เรามีการจับปลาในทะเลประมาณ91ล้านตันเป็นการเพาะเลี้ยงประมาณ71ล้านตันการเพาะเลี้ยงปลากระชังในแม่น้ำนั้นตอนนี้เราเลี้ยงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกับปลาทะเลวันนี้มนุษย์ส่วนใหญ่สนใจที่จะทานอาหารทะเลมากกว่าเนื้อสัตว์มากขึ้นทุกวันแล้วเป็นเรื่องของศาสนาด้วยครับบางศาสนานั้นก็จะไม่ทานเนื้อบางศาสนาก็จะไม่ทานหมูฉะนั้นอาหารทะเลก็เลยเป็นตัวตอบโจทย์ครับที่มนุษย์ในโลกนี้จะทานกันมากขึ้นเป็นส่วนที่ทำให้สุขภาพดีและก็เป็นส่วนที่ทำให้มนุษย์นั้นยอมรับมากขึ้นเราจะไปคุยกันต่อนะครับว่าทำไมประเทศไทยกลายเป็นประเทศหนึ่งที่มีความสามารถในการแข่งขันในเรื่องอุตสาหกรรมประมงของโลกขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรายการของเราไปคุยกันงวดหน้าครับสวัสดีครับ